สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับรายการเที่ยวกับเพื่อน EP 2กันนะครับเนื่องจากมีผู้ติดตามเพจเข้าโอ๊ตครบ100 คนแล้วก็ทำ EP 2ออกมานั่นเองเพื่อเป็นการฉลองในการที่เพจครบ100 และวันนี้เราก็มีเพื่อนร่วมเดินทางมาด้วยกันทั้งหมด3 คนแล้วเรา3 คนเหมือนเดิมและวันนี้เราจะที่ไหนกันดีครับน้ำดีวันนี้เราจะเที่ยวในระยองนะคะก็คือเขาแหลมย่าค่ะโดยเราจะใช้เวลาเดินทางจากบ้านของเราไปที่เขาแหลมย่าโดยใช้เวลาประมาณ30 นาทีค่ะเราดูนะครับว่า30 นาทีเราจะไปถึงเขาแหลมย่าหรือเปล่าตอนนี้เรากำลังจะออกจากตัวเมืองระยองเองโดยเขาแหลมย่านี่จะเป็นอุทยานนะคะซึ่งก็จะมีค่าเข้านะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันแล้วก็เปิด8 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะโอเคครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะพี่ตอนนี้ก็ประมาณจะ4 โมงเย็นแล้วค่ะว่าเราจะไปถึงเขาแหลมย่าทันก่อนที่เขาแหลมย่าจะถึงหรือเปล่าใช่ค่ะโอเคครับงั้นเราไปกันเลยเรากำลังจะจอดรถแล้วเราก็ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วจ้าเอาตังค์อ่ะตังค์ไหมนี่มีทางซีมอนบอกว่าไม่หิวน้ำจังเลยก็ปัญหาก็ไม่ลองกันอุปกรณ์ของเรานะคะไปที่ไหนเราต้องเอาไปทุกที่ไปไหนไปด้วยเขารถมาแล้วตัวมันก็จอดรถเนี่ยและตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถบริการของทางอุทยานไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับภาระอันใหญ่หลวงเพื่อเราก็มาถึงเขาแหลมย่าเรียบร้อยแล้วนะครับแดดกำลังแต่กำลังพอดีเลยครับและตรงนี้ครับมีที่จอดฮอด้วยดูนี้เราน่าจะขับฮอตั้งแต่แรกไม่ต้องขับรถให้เหนื่อยเนาะแป๊บเดียวเองรวยจะเป็นฝั่งทางนี้จะเป็นเหมือนโรงแรมที่พักนะครับอันนี้เป็นแลนด์มาร์คจุดแรกซิกเนเจอร์นะนี่ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับเราจะไปดูกันบรรยากาศเป็นไงบ้างครับน้ำดีบรรยากาศเย็นสบายมากเลยค่ะตอนเย็นลมพัดปลิวแต่ไม่อยากนึกถึงบรรยากาศตอนเที่ยงเลยตอนเที่ยงก็จะร้อนมากระยองถ้าร้อนก็ร้อนแต่ฝนตกทุกวันเราแบบเช็คป้องกันก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตามหาจุดที่เราจะถ่ายรูปออกมาได้สวยๆนะครับ ทะลุ อ๋อ เกาะเสม็ด มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้อ่านกัน เส้นทางอุทยานแห่งชาติในวรรณคดี โอ้มีวรรณคดีด้วย ในวรรณคดีสุสาคร เกาะทะลุเกาะกรวยเกาะขามเกาะเสม็ด นี่ถ้าไปยืนตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย วันนี้คือวิวสวยมาก แล้วก็จะได้แบบตัวเล็กๆอยู่ในแบบ อยู่ในดงหินและก็ดงทะเล นี่ครับบรรยากาศภูเขาและทะเล และตอนนี้เรากำลังจะเดินตามทางเดิน ศึกษาธรรมชาติ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ดูต้น ขอ ไม้ ง ต้นนี้สิ อุทยานนะครับต้นไม้ต้นนี้มีเถาวัลย์ มันโดน ล้อม เถาร อบ วัลย์พันเกี่ยวเที่ยวเรือรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน นี่เกรด4ภาษาไทยนะครับ จากโรงเรียนอะไร ภาษาอังกฤษเกียรติศูนย์ นี่ครับธรรมชาติต้นไม้ลมรื่น เกรด 4G เต็มนะคะ เน็ตแรงเน็ตเวล แรงทะลุนรก นี่ครับเราเดินมาถึงจุดที่เห็นทะเลแล้วนะครับนี่ดูสวยมากนี่ทะเลและตรงนั้นจะเป็นเกาะเสม็ดนะครับเกาะเสม็ดยาวมาก เราเดินทางกันต่อเลย กันเดินไปข้างบนนะครับว่าข้างบนนี้จะมีอะไร จ้า เลยเราถึงตะกร้า ตะกร้าสัมภาระเป็นภาระจริงๆสัมภาระไปเลยจ้า นี่ก็ค่อนข้างที่ชันนะคะ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบจะดีมากเลยจ้า เกลียดการพูดของฉันมาก วิวสวยวิวสวย ไหน ไหน อ๋อ นี่แทนไปเลย นี่นะจ๊ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่รู้สึกร้อนมากเลย นี่ต้องถ่ายตีน ว้าว พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ sunset ว้าว sunset โอ้ยรู้สึกว่าขามีน่อง สวยมาก ไหน ย้อนแสง นู่น ข้างบนนู่น ไม่ว่าจะไฟไหม้ และ
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงจุดชมวิวเขาแหลมย่ากันแล้วนะครับอยากจะบอกว่าวิวซันเซ็ตสวยมากแสงแดดกระทบกับทะเลกลายเป็นสีส้มอ่อน ต้องมาเลยแข่งกระโดดกระเด้งเฉยไหม ๆทำบรรยากาศวิวดีมากอันนี้ครับเพื่อนลมทิพย์ของเรา ไหน นี่นะครับข้างล่าง ตรงโขดหินน้ำใสมาก น้ำใสเป็นสีฟ้าเลยอะและตอนนี้เรากำลังจะกลับจากไปบริการของ อุทยานแห่งชาติค่ะ ซึ่งตอนนี้ใกล้จะ6 โมงแล้วค่ะฟ้ารีบไปขึ้นค่ะ ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือรถบริการของทางอุทยานเขาแหลมย่านะครับจะเป็นรถบริการที่รับส่งนักท่องเที่ยวจากที่จอดรถมายังจุดชมวิวเขาแหลมย่านั่นเองครับนี่ก็จะเป็นรอบเก็บตกรอบสุดท้าย ซึ่งไม่รู้ว่าน่าจะเหลือเราแค่3 คนหรือเปล่านะครับเรามาดูกันว่าจะมีแค่เรา3 คนหรือว่าจะมีใครมาอีกนะครับครับตอนนี้เราก็กำลังจะรอรถบริการของทาง อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าค่ะ เป็นเที่ยวเก็บตก เที่ยวเกี่ยวตกเวลาเขาจะช่วยแล้วก็จะส่งมาให้ดิฉันตลอดเลย ใช่ครับว่าคิดไม่ออกแล้วตอนนี้เราก็รออยู่ที่จุดแลนด์มาร์กก็คือจุดที่ใครมาเขาแหลมย่าต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ครับก็คือ สาลา ศาลาสีขาว ใช่จ้ะ ที่อยู่ปลายของทางเดิน ตรงนี้อยากจะบอกว่าน้ำใสมากฝั่งทางโขดหินอยากให้กล้องแพนไป ใช่ ดู เนี่ยเป็น น้ำใสมากอันนี้ก็มาเที่ยวเป็นที่หนึ่งที่แนะนำให้มาเลยนะครับ แต่ว่าจะแนะนำให้มาตอนสักประมาณ4 โมงเย็น มาถึง4 โมงเย็น ใช่แดดจะไม่ค่อยมีแล้วก็จะไม่ค่อยร้อน แต่ก็ยังร้อนอยู่แต่ไม่ร้อนมาก แต่ถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยจะร้อนมาก ใช่ เพราะว่าเป็นทะเลก็ต้องร้อนอยู่ ใช่ แล้ว ที่นี่มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะคะ ใช่ครับที่จะมีบริการจุดกลางเต็นท์แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ใช่ เราไม่รู้อะไรเลยใช่ค่ะ ครับและคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าถ้ามีโอกาส โอเคครับ บ๊ายบาย